สวัสดีครับพี่น้องท่าพ่อหนาเป็นยินพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมพ่อหนาเป็นยินพาพี่น้องมากินมื้อนี้เสือสะดุ้งไฟพี่น้องขอมาโดนแล้วครับ FC ผมนี่แหละครับขอหนึ่งอันนี้อาจจะจวดจังหน่อย นี่แต่ว่าข้างในมันสุดยอดพี่น้องมาแซ่บๆมากินน้ำกันผักกระเดามาเนี่ยนี่ผักกระเดาตูมแขกนี่พี่น้องเอ้ยหอมกินกับข้าวเหนียวจังหน่อยอันนี้เมนูข้างในมันอาจจะบ่สุกได้พี่น้องเนาะแบบว่าจวดไฟจังหน่อยนะพี่น้องมือนี่เสือผมไปได้มาแต่ละอันโอ้สุดยอดเลยมาหั่นกินทั้งหมดเลยพี่น้องวะสิหั่นสู่พี่น้องกินแซ่บๆพี่น้องนี่มันออกมานี่เป็นนี่แบบมีเดียมเลยแบบน้ำตกเลยมันจะแซ่บอีกเลยพี่น้องผมมักใส่รสดีใส่รสเดียวอย่างเดียวพ่อกันผู้ใดมักแบบรสจัดก็หันก็ใส่อีกอย่างอื่นไปก็ได้กระเทียมใส่แต่ผมใส่รสนี้นี่อุ้ยเนาะมึงเอาตามคำขอนะพี่น้องเด้อเอาแบบน้ำตกอุ้ยน้ำครับได้นั่งใจข้างร้านนี้ร้านค้าประจำผมครับพี่น้องพี่เมืองเอาตะเสียบเลี้ยงอยู่นี่ละโอ้พี่น้องมึงเลี้ยงมึงมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันโอ้ยนี่ขอแล้วเลี้ยงน้ำกันเลยเมื่อกี้เริ่มติดไหมเป็นขอโทษได้ไหนพี่น้องปากกระเดานี่สะดุ้งเอาเจ้าขมคือยำบักเผามันแตกในปากในลิ้นเนี่ยกรอบอันนี้เอาเนี่ยผมไปดาดใส่กระทะเสียบเสยขมเสยก็พี่น้องกินไม่ได้กินเพราะกินไม่ได้ก็จะฝืนกินมันบอกมันเสียบงามหมดเอาผมปักที่ล่างของมีบ่เห็นเกี่ยวมีพี่น้องถามมาให้เฮ็ดแก้วให้ขมให้เบิ่งเนี่ยบ่มีหยังมากมายพี่น้องพริกกับขั่วก็ใส่ดีเข้าไปจบคันว่าน้ำบ่อะไรเฮาก็เติมน้ำอุ่นแล้วก็เพี้ยกันเพี้ยสดๆพอกินอยู่พี่น้องแต่ว่าคันถุงเพี้ยมาน้ำเขาเฮาผมบ่กินยุงเทียบมั้ยจักอีหยังเนาะมันบ่เป็นน่ากิน
อืมแซ่บพี่น้องมักคำพานที่คนสาหมดแล้วมันอยากบอกว่าแซ่บว่าแซ่บลองกินเบิ่งเด้อเหรอคือหู้พี่น้องบ้านท่านอาจจะว่ามันหยาบแต่ว่าหยาบมันก็มีความแซ่บในตัวของมันเสื้อของเขามีเดียมเสือร้องไห้แบบมีเดียมดาดไอ้กระทะโอ้ยมันแสบเนาะอันนี้ถือไฟข้างในยังเป็นโอ้แบบภัตตาคารเลยตูมแข็งหอมแบบสเต็กเลยดีแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่จะดุ่งไฟ
หมดแสบกับป่วยทุกวันอยู่ล่ะใช่ล่ะโอ้ตัวใหญ่เดียวนี่อุ้ยนี่กัดเยอะใช่ข้าวเหนียวแก้วผมเห็ดบกขมกระโดดได้พี่น้องเห็ดพอดีกินขมหลายผมบอกมายี่ห้ออะไรอย่างผมซื้อมา150 บาทเบิ้ลยังอีกตัวหนึ่งทำพะมือ150 บาทได้หลายเขาไปซื้อของเตยมือหนึ่งคือว่าเนาะเข้าบ่อยจากเข้าเนาะอุ้ยนี่ตัวใหญ่แต่ถ้าหั่นก่อนบักคำผ่านที่คนซานี่แหละบักคำผ่านโอ้โอ้โอ้พี่อุ้ยแซ่บสวยกันไปน้องแซ่บสวยยำครับยำครับแต่พวกคือมีสารเอนโดรฟินมันหลั่งออกมามันแซ่บโอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผมให้กินเบิร์ดจิตให้กินเบิร์ดกินเบิร์ดเด้อบอกให้ส่องผมกินเบิร์ดอีดีแหละกินให้พี่น้องซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนะบางช่องเพิ่งกินแค่5 นาทีนั่นแหละนะรู้ป่ะอิ่มคนอิ่มมันฝืนอย่างของ